โดนแล้วครับตัวแรกครับโดนครับตัวที่สองครับตัวที่สองจับได้ครับเอาแล้วครับนี่โดนแล้วดูแต่ช้ามันต้องรีบโดนครับมาฟ้าสางที่เกาะลอยครับสวัสดีครับทุกคนวันนี้มาพบกับผมกิจฟิชชิ่งนะครับผมว่าจะพาทุกคนไปเที่ยวเกาะสีชังสักหน่อยครับโอ้โหลมแรงแต่เช้าเลยไม่รู้จะไปได้หรือเปล่าถ้าไปไม่ได้ก็บนอยู่แถวนี้ครับสักพักค่อยกลับไปหาตกบึกตั้งหน่อยเกาะสีชังโอ้ยมันถึงก็ลมแรงเลยครับแล้วดูตารางลมแล้วลมแรงทั้งวันเลยครับวันนี้จะเวิร์กไหมโอเคครับเดี๋ยวไปถามเรือก่อนออกได้ไหมถ้าเรือออกได้ก็จะไปถ้าเรือออกไม่ได้ก็ไม่ไปครับตกอยู่แถวเกาะลอยนี่เนี่ยไปรอเพื่อนอีกคนนึงครับกำลังมาเรือสตาร์ทแล้วเนี่ยวันนี้มา2 คนครับเนี่ยนี่มึงตรงไหนเนี่ยมันนี่ตรงไปเอาปะฮะมันคือตรงไหนเฮ้ยเอาดิมีป่ะเฮ้ยไม่ได้ของผมโอ้โหใครก็เคยตกปลาไม่เอามา เอามาเร็วนี่อันเดียวเอาคนละครึ่งอ่ะได้แล้วโอ้ยใครก็เคยอาทิตย์ขึ้นแล้วลืมมาพาตีมาต้นคดีด้วยโอเคสวยครับตอนเช้าแหลมงูครับโอ้ขึ้นลมแรงมากเลยนี่ข้างหลังนะนี่ลบอ่าวบกจะปิวอ่ะดูครับข้างหน้าโอ้โหเป็นไงครับสุดๆครับวันที่เขามากันไม่มีลมในวันที่เรามามีลมไม่มากับเขาเคยแต่ก็ดีครับส่งไกลดิส่งเหยื่อไกลดิไปแจ็คเวย์ครับสีแตงโมครับลงไปก่อนเลยนี่เขาทำไงอ่ะทำงี้ป่ะนี่เป็นเวลา2:05 นาทีน้ำจะเริ่มตายแล้วนู่นน้ำจะลงอีกทีก็เที่ยงครับดูสิจะมีตัวไหมโอ้เอ็ดไปไงอ่ะไปไงแบกไปดูก่อนฮะพี่ตรงไหนเดินเนี่ยเลาะใต้ต้นไม้ไปนะฮะเดินเนี่ยบนโขดหินเนี่ยต้องเดินบนโขดหินเขาว่าเข้างั้นเดินเข้าไม่ได้เหรอโอ้ไปแล้วกันน่ะนึกว่าขี่รถไปได้เมื่อกี้ที่ทางรถเราขี่เราไปลงตรงแถวต้นมะขามเทศอ๋อตรงนั้นน่ะแล้วก็เดินมาดูเลยนะจริงไงนั่นแหละแถวเนี่ยมีหินก้อนนั่นน่ะโอ้ไปทำให้ลมให้มันเบาลมเบาก่อนหาที่หลบลมดีกว่าไป
ไม่เวิร์กครับลมแรงไปหาหมายใหม่เย่แล้วเขามากันไม่มีลมเรามามีลมตายโอ้ตกใจหมดบ่าไปครับมาลุยเพียบเลยครับฝูงเบลอเลยใช่ไหมใช่ป่ะไม่รู้ใช่เลยล่ะไม่ใช่โดนแล้วครับตัวแรกครับมาแล้วครับตัวแรก1ทำหมดเลยเอ้าทำอะไรอ่ะโอ้ยครับตัวที่ 2ครับตัวที่ 2มาแล้วครับก่อนนี้เนี่ยมาตามเลยเนี่ยมาแล้วครับตัวที่ 2นี่ครับนี่โอ้ไหมโอ้อย่าให้หลุดดิจับแล้วครับโดนแหละข้างนอกอะตัวไม่ใหญ่ครับตัวเล็กครับแต่ก็เป็นมันครับตัวที่ 3นี่ไปแล้วแหมต้มน้ำดำดีจังนะครับตัวไปไหนแล้วโดนเอาแล้วครับนี่โดนแล้วดูช้ามันต้องรีบมาเลยเว้ยตัวแรกเลยเว้ยตีไข่แตกแล้วเว้ยเฮ้ยดูดิโชว์ตัวเลย yes โอเคสายเดียวกันหมดเลยครับฝูงเดียวกันคอกเดียวกันหมดเลยอยู่ข้างนอกใช่มันอยู่ข้างนอกโดนครับมามันครับมันนี่อย่าบอกว่ามันดูดหินน่ะตายแล้วจริงอ่ะยังอยู่นึกว่าดูดหินครับนี่ดูตัวครับดูตัวดิซีมองไม่เห็นก็ยิงบนมองเห็นอันนู้นเลยไกลๆเลยตรงที่มันมืดน่าจะมีตัวนะตรงที่มันมืดน่ะใช่โดยยาวไหนใส่เดียวกันเลยนี่เห็นว่าบอกแล้วให้มาคุกฝุ่นเหรอไอ้เอ้าตัวใหญ่เว้ยเอาแล้วเว้ยตัวสวยหน่อยตัวสวยขึ้นมาหน่อยว่าตัวนี้ใช่เอาโถไซส์เดียวกันเลยอย่างน้อยก็ใหญ่กว่ากันเดียวพี่นะโอเคโอ้โหจบเลยกูจะกล้าลงคลิปไม่ได้ไงวิ่งไปเลย
วิ่งก็หาเลยวิ่งก็ใส่เลยเนี่ยลมแรงมากเลยดูดิเจอไม่เป็นเลยลมมาเยือนเบาอ่ะโดนแล้วโดนแล้วไซส์เดียวกันเลย yes นี่หมายถึงตัวครับเห็นแล้วเมื่อกี้นี่โอ้ยครับหลายอีกแล้วครับหนึ่งโอ้โหแต่ไซส์มันไม่ใหญ่นะครับคือยังไงก็เอากลับบ้านก่อนวันนี้เพราะว่ามีญาติมาจากบ้านนอกครับ ไปเที่ยวกี่โมงวะ อะไร เฮ้ยอะไรแม่เฮ้ยอยู่ตรงไหนอ่ะอยู่ตรงไหนอ่ะอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนเหรอเหรอตัวนี้ตัวใหญ่ด้วย ไอ้เหี้ยมึงตาบอดลองสีเขียวดินี่โดนอีกแล้วเว้ยโดนอีกแล้วเว้ยสีอะไรอ่ะสีอะไรยาครับขอร้อง เอาถามมาดูสีอะไรโอ้โหเฮ้ยลายแตงโมเหรอลายแตงโมเหรอเอ้ยโอเคลายแตงโมเราก็มีโดนอะลายแตงอ่อนนี่ไม้ตัวหนึ่งไม้หนึ่งตัวครับใช่ต้องอยู่ที่สูงเราถึงมองเห็นตัวมันไงไปไหนหมดแล้วโอ้ครับหมดแล้วแอบเว้ยมาครับหนึ่งตัวถามหาเมื่อกี้นี่ไปไหนหมด
ต้มน้ำดำครับแจ๋วแล้วครับเล็กๆงี้อบเด็กไว้ก่อนครับช่วงนี้ไปไหนหมดแล้วไกลๆเลยนี่มีรอยตัวหนึ่งข้างหน้านี่เห็นเลย2 ตัว3 ตัวเริ่มออกแล้วเมื่อกี้มันหลบอยู่ในหินโดนอยู่ที่เงี้ยมาอีกแล้วครับ1 ตัวน้องเดี๋ยวจะหาว่าไม่เรียกน้องดูน้องแน่ มีขวดนมติดมาด้วยว่า มันพกมาทุกตัวเลย คนนมมันพกมาทุกตัวเลยมาต่อครับตรงผาถ้ำพังลองดิมีน้ำลึกไปดูเช็คดูก่อนเอาใส่หัวไปครับ15 กรัมเดี๋ยวครับโดนเฉยเลยครับโอ้ได้แล้วเฮ้ยตัวสวยครับตัวสวยตัวนี้ อันนี้ใส่หัวอันนี้สวมหัวอยู่เนี่ยสวมหัวใช่สวมหัว15 กรัมเลยเนี่ยโอ้นู่นเดินนู่นไปไกลทะละเลยโอ้ครับโอ้แล้วไป1 ตัวตัวใหญ่ๆไปไหนหมดเนี่ยเห็นขี้หมึกเพียบเลยไม่รู้ตัวเล็กตัวใหญ่เลยโอ้ยจับไปครับ ตบเด็กตัวนี้แหละนั่นนะโอเค
มาโต้ล้มหน่อยครับวันนี้โดนแล้วครับโดนแล้วครับมาแล้วนี่ตัวใหญ่ในรอบวันนี้เลยครับโอ้โหใหญ่สุดเลยเนี่ยตัวเนี้ยโอ้ครับตัวสวยนะครับน่าจะหมดตัวไม่หมดตัวก็น้ำตายแล้วครับไปดูปลารวมกันดีกว่าปลาหมึกรวมไม่ใช่ปลารวมของเพื่อนยังอยู่นู่นอยู่เลยนี่ครับผลงานปลารวมไม่ใช่ปลารวมปลาหมึกรวมครับ10 กว่าตัวครับมีแต่ไซส์มินิครับวันนี้ไซส์ใหญ่ยากมากครับและอย่างคือลมแรงมากครับไซส์ใหญ่ไม่กินเลยครับลืมว่าเราฝีมือไม่ถึงก็ไม่รู้ ของเพื่อนยังอยู่ในถังครับยังอยู่ที่เขาอยู่ยังไม่มาเลยครับแล้วก็ได้ประมาณ10 กว่าตัวเหมือนกันครับพอๆกันนะครับถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามด้วยนะครับเอาละครับผู้ร่วมชะตากรรมด้วยกันวันนี้ เป็นไงบ้างเนี่ยดูผลงานได้วันนี้ดูผลงานได้ได้กี่ตัว10 10ไปเหรอโอ้ยไม่ธรรมดาเนี่ยอันเดิมเขามีถุงซิปด้วยโอ้โหเราไม่มีถุงซิปมานี่อะไรเอ่ยโอเคครับได้อยู่ไซส์เท่ากันนะครับไม่มีใหญ่แล้วมีแต่มินิครับ10 กว่าตัวเหมือนกันมินิมอลเป็นไงบ้างเบิร์กไหมร้อน ร้อน โอเคครับเดี๋ยวกลับกันครับนี่เป็นเวลา 4:30 แล้วพอดีเลยแล้วโอกาสหน้าก็เจอกันใหม่นะครับเฮ้ยไปดิกลับแล้วพอสวัสดีครับ